รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเรามาถึงแต่เช้านะครับถึงแต่เช้านักท่องเที่ยวก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอนักท่องเที่ยวเยอะๆแล้วเราก็ค่อยนั่งเรือช่วงนี้ก็เวลาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมก็เวลา2 โมงนะอัตราค่าโดยสารนะครับแล้วก็เบอร์โทรของท่าเรืออันนี้ก็คือพื้นที่บริเวณท่าเรือที่1นะครับท่าเรือที่1ท่าเรือจุดแรกเลยเข้ามาสะดวกนะครับโดยใช้ GPS นั่นแหละเข้ามาอันนี้ก็บริเวณร้านค้าของชุมชนนะครับที่เอาไว้รอรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับก็มีอาหารการกินตามพื้นบ้านเราอาหารตามสั่งนะครับแบบง่ายๆนะครับขึ้นไปข้างบนไม่มีอาหารให้ทานนะครับต้องติดตัวไปเองนะครับแต่ว่าขยะก็ให้นำลงมาด้วยนะครับอย่าทิ้งขยะไว้ให้คนอื่นนะเดี๋ยวสักหน่อยเรารอเวลาแล้วเราก็เดินทางด้วยเรือนะครับชุดแรกมาแล้วเขาก็เดินทางเลยเท่าไหร่ครับคนละ50 บาทค่ะก็เราคนเดียวเนาะก็ค่าโดยสาร50 บาทเท่านั้นเดี๋ยวเราก็นั่งเรือนะครับนักท่องเที่ยวชุดแรกของวันนี้นะครับก็พอดีไปไหนๆได้มาถึงแล้ว มีการถ่ายรูป acting เราอีกด้วยครับตอนนี้เราก็เดินทางนะครับขึ้นเรือท่าเรือที่1เพื่อจะขึ้นไปชมน้ำตกถ้ำพระก็มีผู้โดยสารพอได้อยู่นะตอนนี้เราก็นั่งเรือมาได้สักระยะหนึ่งก็มาถึงท่าเรือทางขึ้นไปชมน้ำตกถ้ำพระนะครับเดินไปก็เห็นน้ำตกแล้วก็สดชื่นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาซ้อมเดินในป่าเขาดำน้ำไผ่นะครับเดี๋ยวเราไปชมว่าน้ำเยอะแค่ไหนในช่วงนี้ก็มีป้ายห้ามเตือนหลายอย่างตอนนี้เราเดินจากท่าขึ้นเรือเมื่อสักครู่นี้ได้สักระยะหนึ่งระยะทางไม่ไกลโอ้โหดูสิความอลังการของน้ำตกถ้ำพระโอ้โหอันนี้ก็เป็นจุดของเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวการเดินช่วงเดินในพระลานหินทรายนี่ก็ให้ระมัดระวังด้วยเพราะมันจะลื่นนี่ก็มีทางเดินไม่ต้องรีบร้อนนะครับในการเดินเพราะว่ามันลื่นเห็นไหมตะไคร่น้ำเต็มเลยโอ้โหได้ยินเสียงน้ำตกแล้วโอ้โหสดชื่นอลังการครับดูภูมิทัศน์รอบๆครับนู่นน่ะน้ำตกขึ้นไปอีกก็มีอีก 2-3 ชั้นเนาะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เล่นสไลเดอร์เรามาถึงน้ำตกถ้ำพระแล้วกับเม็ดฝนโปรย
เปลวไอของน้ำมันปลิวขึ้นด้วยความแรงของน้ำนะครับน้ำตื้นนะน้ำตื้นน้ำไม่ลึกแต่ว่าความแรงของน้ำมันแรงมากครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยกันมาเยอะแล้วนะครับเราก็เบรกนิดนึงเนื่องจากว่าแมสเราหูขาด โอ้มีคนบ๊ายบายให้ด้วย มีคนบ๊ายบายให้ด้วยนักท่องเที่ยวแดดก็มาให้เป็นโอกาสที่ดีเป็นอย่างบุญฝนไม่มา ไปเราได้เวลาเดิน อันนี้ท่าเรือที่2เราก็ยังไม่ไปเพราะเรามาจากท่าเรือที่1นะครับก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ในขากลับก็ไม่ต้องเข้าแถวรอบัตรคิวเนาะก็ไม่เป็นไรอันนี้ท่าเรือที่2มีสำหรับตัวเรือก็มีสัญลักษณ์เขียนไว้ด้วยว่าท่าเรือ2มีคนบ๊ายบายให้ด้วยนักท่องเที่ยวมาด้วยกันเมื่อเช้านี้เนาะดูเขาถ่ายตอนเราเดินลงเรือเห็นไหมเนี่ยตากล้องกับตากล้องชนกันเห็นไหมเนี่ยเจ้าของพื้นที่หน่อยช่วยกันทำมาหากินเนาะ ถึงเราไม่ได้ตังค์แต่ว่าเราก็ช่วยน้องเขา30 บาทนะครับไปกลับนะครับที่นี่เขามีบริการด้วยนะก็นี่เลยเรือลำสีฟ้านะฮะเวลาเราจะลงเรือล่ะเขาจะยืนถ่ายเหมือนกับหลายๆที่อ่ะเห็นไหมมีไลท์ด้วย ทุกอย่าง ที่นี่น้ำตกถ้ำพระอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬแล้วพบกันใหม่นะครับ